คนนี้ดูเหมือนธรรมะธรรมโมแต่พบรักแรกตอนห่มจีวร อุ้ยเขาอาบัติเหรออุ้ยขนลุกเลย เป็นเจ้าแม่สาย outdoor ริมหาดริมระเบียงไม่หวั่นเซ็กพอยเม็ดบีต่างๆ คือใครในนี้เคยมีอะไรกันตอนที่กำลังจะสวดมนต์ สาธุเลยค่ะ ไม่หวั่น แต่เขาไม่ได้มีอะไรตอนบวช Hello and welcome to I Can Teach You ใครร้องยังไงบ้างที่จริงอยากดูนี่ร้องรอบหนึ่งยินดีต้อนรับสาว Baby Demo นะคะจากทีม Queen Master Teacher ค่ะวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันวันนี้เราก็จะมาแสดงความร้ายแบบเซ็กแบบซับอะไรแบบนี้ค่ะ Oh my god ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้จะซับสู้กับแม่ทีมได้หรือเปล่าแนะนำตัวก่อนบีบอุมาวดีตา แต่ว่าแนะนำดีๆ แบบนี้เลยแบบนี้เลยเพราะว่าช่วงในรายการที่จะจำได้ เด็กเลยคะอุมาวดีปิ่มป่าวันนี้นะคะมาคุยเรื่องซับชื่อเล่นชื่อว่าบีมค่ะบีมแต่ว่าน้องอุนะที่คนพอจำได้ก็คือ EP แรกๆอ่ะ ก็ลีน่านะคะ เป็นยังไงเขาต้องคิดถึงชื่อเขาก่อน What's your name girl ลีน่าแอมลีน่าสเปนเซนนะคะ from ทีม Queen Tisha ค่ะใบหม่อนค่ะปารณีสิริรัตนานุกูลนะคะที่หนึ่งทีฟ้าจะมาตบที่นี่ไม่ได้ค่ะ Milk นะคะ Milk ชัญญา is real ค่ะ คืออย่างที่คนรู้นะคะเรา Baby Devil ของเรานะก็อยู่ในรายการชื่อว่านางร้ายไทยแลนด์ซีซั่น2ไปดูได้แล้ววันนี้เราจะมาลวงลึกเรื่องบนเตียงของนางกัน เราจะมารู้จักนะคะเดวิลมากกว่านี้โดยการที่ให้เราเดาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครพอจะพูดเรื่องนี้เสร็จปุ๊บให้เราชี้3 2 1ชี้ว่าใครว่านี่เรื่องนี้เรื่องใครเนาะคนแรกนะคะสวยสะพรั่งแต่ยัง virgin 3 2 1 น่าจะเป็นน้องเล็ก น่าจะเป็นน้องเล็กของ แต่ถ้าเกิดเป็นเธอฉันก็ช็อกอยู่แล้ว อ้าวจินอ่ะนี่ ให้ปักตะไคร้ได้เลย โอ้โหซูนามิเข้าใครเป็นคนที่สวยจะยัง virgin อยู่ในนี้ยกมือขึ้น It's me พอจริงๆถ้าเป็นคนอื่นก็ช็อก ก็ตอนนี้ยังอายุ18 อยู่ ค่ะ ใช่วอสลีก็ยัง virgin อยู่นะคะ วอสลีเป็นส่วนมากแต่ส่วนน้อยยังไม่แล้วแต่ส่วนมาก ก็ virgin ค่ะ ก็ไม่เหมือนพี่ๆ18 สิงยัง แล้ว18ใครยังซิงอยู่บ้างยกมือ จริงเหรอ หล่อ ทำไมไม่ใช้อ่ะ โอเคคนนี้เป็นเจ้าแม่สาย outdoor ริมหาดริมระเบียงไม่หวั่นใครวะ3 2 1 go ยีมี ชอบธรรมชาติเหรอคะ outdoor ยังไง เพ คะ ราะว่ามันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นดีมันเหมือนแบบว่าเปลี่ยนอะไรใหม่ๆแล้วเวลามุมมองเนี่ยเวลาเราเห็นวิสัยทัศน์อันกว้างใหญ่ วิสัยทัศน์นะคะทุกคนคะจะบอกว่าใครไม่เคยลองเนี่ยถ้าเปิดประสบการณ์ ต้องลองเหรอ ต้องลองใช่แล้วบอกในทะเลนะคะ บอกเลยว่าอย่าไปลองนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันสกปรกแต่ถ้ามีอ่างจากุชชี่นอกระเบียงอันนี้ก็แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่ง แต่เธอชอบแบบว่าโมเมนต์ที่อาจจะมีคนมาเห็นไหมหรือว่าแบบเป็นยังไงเป็นที่ที่แบบคนไม่เห็นได้ มันก็ต้องมีดูจังหวะเนาะไม่ใช่ว่าขู่ใครจะมีแบบคนอยู่นอกระเบียงเต็มไปหมดแล้วเราจะไปเผชิญก็ไม่ใช่เนาะเราก็ต้องมีความแบบนักมวยสงวนตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าลองดู ลองดู เผื่อแบบเจอคนแล้วมันตื่นเต้น ให้ลองดูเหรอแต่ไม่ต้องเจอแบบประมาณว่าเจอคนแหละแต่คนต้องนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอยู่ตรงนั้นได้แต่ว่าเห็นว่ามีคนนอนอยู่นะแต่เราก็แบบปุ๊กกี้กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ โอเค แล้วก็ แนะนำเยอะเหมือนกันนะคะประสบการณ์เยอะนะคะ คือจะเอาให้ละเอียดเลยดิ ถ้าเกิดสมมติอยู่นอกระเบียงต้องฉีดยากันยุงไหม ไม่เคยนะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือมัน ขยับตัวตลอดเวลา ไม่มีโฟกัสตรงนั้นไงเข้าใจปะ หรือว่ากัดอยู่แหละแต่ไม่รู้สึก อาจจะเป็นไปได้พอเสร็จแล้วทำไมคันนี่ชอบแบบหนังแขกเวลาแบบหนังแขกไม่ได้ดูแบบหนังแขกคือแบบไม่เล้าใจเลยนี่ ฮะ ของแขกเรา เขาชอบไปหลายๆที่
คนนี้ดูเหมือนธรรมะธรรมโม แต่พบรักแรกตอนห่มจีวร อุ้ยเขาอาบัติเหรออุ้ยขนลุกเลย 3 2 1 go ทำไมต้องเป็นนี่ล่ะ เอาไม่ได้ธรรมะธรรมโมอ่ะ ทุกคนจะบอกว่าไป RS นะคะเขาจะมีพวงมาลัยทุกเช้าไปมูนะคะ ไปมูพระพรหมไปมูนี่ถ้าไม่แปลกค่ะที่จะพบรักคนผ้าเหลือง ไม่ก็มันเป็นคงแบบพรหมลิขิต คือยอมรับแล้ว อ่ะถูกใช่เราตอนเด็กๆเนี่ยยายเราเสียแล้วก็ต้องมีการบวชหน้าไฟ ซึ่งเราอ่ะก็เลยต้องเป็นตัวแทนของที่บ้านเนี่ยบวชอุ้ยเป็นกระเทยอ่ะไม่อยากโกนหัวแต่ก็ต้องทำก็เลยบวชแล้วพอเป็นบวชอ่ะเป็นช่วงจังหวะที่มันตรงกับบวชหรือภาคฤดูร้อนก็เลยบวชยาวเลยพอบวชภาคฤดูร้อนเราก็จะเจอแบบเนรหลายๆรูปหลายๆองค์แต่ก็เฉยๆสักพักหนึ่งเราจะต้องได้ออกไป ไม่ออกไปเหมือนออกไปทัศนศึกษาออกไปดูงาน มีทัศนศึกษาในวัดเนี่ยเหรอ มีแบบว่าไปดูงานวัดอื่น มันจะมี ใช่เพื่อจะเอามาแบบบำรุงวัดเราให้มันดีขึ้นเป็นจังหวะที่มีเพื่อนเราคนหนึ่งที่ไม่ได้บวชนะ แต่ว่าเป็นเหมือนคนที่มาดูแลแบบช่วยวัดไปเจอกัน มันจะถ่ายอยู่ ไม่เป็นฟิลแบบก็ทายกสิเป็นฟิลแบบเด็กวัดแบบมาคอยมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอกันบนรถจังหวะนั้นนะเราง่วงมาก ก็เลยบอกว่าเราง่วงอ่ะ เราขอนอนตักเลยซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกนะ แต่พอสึกแล้วอ่ะแล้วก็กลับไปเรียนอ่ะ ก็คือชีก็มาเลยเราชอบเธออ่ะแกชอบเราตอนไหนอ่ะก็ตอนเธอบวชเนรนั่นแหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าได้คบกับชี คือเขาไม่คบกันตอนนั้นนะเขาแค่แบบว่ามาคบกันทีหลังแต่มาเจอกันตอนนั้น ตั้งแต่โดนมัดมือมัดเท้าเนี่ยก็ติดใจ BDSM มาตลอดลองหมดเลยนะเซ็กทอยเม็ดบีต่างๆ คือใครในนี้อย่าบอกนะมันสามได้ ทายสิ 3 2 1 ทำไมต้องเป็นฉันอ่ะ ไม่ดูจากความแบบ ดูความแบบ แต่ฉันก็อาจจะเป็นมิ้วไหมอะเพราะเขา แต่ก็ ดูแบบ มีสิทธิ์ ความเขามีความแบบออกนอกโลกอะ ใครนะ ลอยออก หรือว่าบีมวะ มือมาเท้าฉันเหรอ เธอไม่รู้เหรอทำไมลองเม็ดบีบลองเซ็กทอยเป็นไงคะ คือแบบมันก็อู้ว้าวดีอะค่ะ คือตอนแรกอะก็มีอะไรปกติแล้วพอแบบมันเริ่มได้อารมณ์ขึ้นมาแล้วเขาก็เริ่มแบบจับแขนเริ่มแบบจับคออะไรก็เริ่มแบบเฮ้ยแล้วก็ติดใจอะ หลังๆมาเป็นลุกเองไหมถ้าชอบแบบด้วยความชอบแล้วเรามีประสบการณ์มือทับหลังๆมาจิกผู้ชาย เราก็เริ่มบีบคอเขากลับแต่เราไม่ได้บีบจนตายเนาะแค่บีบให้แบบพอหน้าเขาแบบแล้วก็โอเค ปอมัดเท้ามัดยังไงมัดกับเตียงหรือมัดยังไงมันเป็นการมัดยัง คือ ไง แบบตอนนั้นยังไม่มีอุปกรณ์อะไรมากเพราะว่าลองกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอาพวกแบบพวกผ้าพวกเข็มขัดอะไรเงี้ยมาแบบทายไว้ก่อน นึกว่าเอาสกอตเทปอันเล็กๆมาแล้วก็สมมติเอาออกมาได้อะ พยายามคอนซัลท์แล้วว่าซื้อเพิ่มไหมอะไรเงี้ยแต่ว่ากรรมการไม่อนุมัติ มีกรรมการคอยนั่งดูได้วยเหรอเพราะแบบอันนี้ผ่านอันนี้ไม่ผ่าน กรรมการคือคนที่ร่วมเล่น partner คือร่วมเล่น Fun fact ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ BDSM หลายคนอาจจะคิดว่า BDSM เป็นความชอบและรสนิยมของคนกลุ่มเล็ก แต่มีการศึกษาหนึ่งในปี 2014 ที่ถูกเผยแพร่ใน Journal of Sexual Medicine บอกไว้ว่า BDSM ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรเลย จากการสำรวจพบว่าผู้หญิงกว่า 65% มีจินตนาการทางเพศในบทบาทที่ถูกควบคุม ถูกบังคับ ส่วน 47% จะมีจินตนาการทางเพศในบทบาทตรงข้ามที่ได้ควบคุมคนอื่น และ 52% ก็เป็นสัดส่วนที่ไม่น้อยที่มีจินตนาการว่าตนเองถูกมัดตรึงไว้เป็นพิเศษ ดังนั้นความชอบและจินตนาการด้านเพศ BDSM เหล่านี้นับว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ หากบางคนจะรู้สึกอาย หรือยังไม่พร้อมกับเรื่องเหล่านี้ค่ะ คนนี้ชอบผู้ชายทีไรสรุปแล้วเขาก็เป็นเกย์ทุกที 3 2 1 ยีมิวอ่ะลีน่าก็กำลังเรียนอยู่แต่ว่ายีมิวอ่ะ ยีนิ้วตัวเองควรจะเดาคนอื่นด้วยนะไม่งั้นมันบอกมันบอกอ่ะ เฉลยแล้วค่ะ จริงเหรอทำไมอ่ะ จริงใช่เพราะว่าเมื่อก่อน
ก่อนเรียนแบบมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วพอชอบเพื่อนคนหนึ่งน่ารักเลยนะสรุปรู้จักกันไปเรื่อยๆแบบเพื่อนไม่ชอบเราสักทีมีแววรังเกียจเราด้วยนั่งแปลกๆแล้วสักพักนึงก็ชอบผู้ชาย แล้วเธอคิดว่าเธอไม่มีเรดาร์เรื่องนี้ไหมหรือว่าใครคิดว่าตัวเองมีเรดาร์เรื่องนี้ นี่คิดว่านี่ไม่มีเลย เพราะว่าชอบใครเป็นเกย์หมดแบบจริง หรือว่าเป็นพายหรือเปล่าว่าชอบสไตล์แบบนี้ความแบบรู้สึกแบบ อาจ นี้ จะเป็นว่าชอบผู้ชายแต่งตัวเจ้าสาวแล้วผู้ชายประเภทเนี้ยมักจะเป็นเกย์ซะส่วนใหญ่ ไม่แต่ถือเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะเขาก็ทำให้ถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเกิดผู้หญิงสวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้มาหาฉันแล้วฉันไม่ชอบเธอฉันชอบอย่างอื่น หรือว่ากูไม่ได้ชอบผู้หญิงเลยก็เป็นให้เขาหาทางให้ตัวเองนะถือว่าโอเคแล้วแหละคนนี้มีเสน่ห์มากถึงขั้นตอนถ่ายหนักหรือตอนขี้อยู่นะคะมีผู้ชายมารอจะจีบให้เอาขี้เสร็จก่อน3 2 1 ใช่อ่ะ ๆนี่ ตอนอยู่นางร้ายค่ะเข้าห้องน้ำบ่อยก่ ค อน นที่เข้าห้องน้ำบ่อยสุดคือยายบีม โอ้ยชอบเข้าห้องครัวค่ะ เขากินเยอะไงแล้วก็ เออ ถ้าพูดถึงว่ามีเสน่ห์ขนาดนั้นนะไม่ใช่บีมแล้วตัดออกคนแรกลีน่า ใช่นี่ว่าน้องเล็ก น้องเล็กจะไปบอกผู้ชายว่าขี้อยู่เหรอฉันว่าคนแบบมิวจะบอกหรือคนแบบใบหมอนจะบอก คือถ้าแบบมีเสน่ห์อะชี้ทางนี้ได้เลย งั้นฉันเอาอย่างนี้ดาว1 2 3คำตอบคือว้าวเห็นไหมล่ะโอ้ยฉันรู้สึกไม่มีเสน่ห์เลยอะมีผู้ชายมารอจีบฉันขี้เลยอะอิจฉา คืนนี้เดินไปเข้าห้องน้ำแล้ว แต่ว่ามีผู้ชายคนนึงคือตอนนี้มีเพื่อนนั่งอยู่รออยู่ข้างนอก2 คนอะไรเงี้ยและฮีก็เดินมาถามเพื่อนหนูว่าแบบคือเดินมาแล้วก็นั่งเลยแล้วก็นั่งคุยนานไป10 นาที20 นาทีด้วยความเราถ่ายหนักใช่ไหมเราก็นั่งแช่ไปเรื่อยๆนาทีนะคะคือนานมากจนเพื่อนบอกว่ามึงออกมาได้แล้ว คือถ้าไม่ออกมาเขาก็ไม่ไปอ่ะคือฮีมาแล้วฮีก็นั่งถามว่าหนูมีแฟนหรือยังอายุเท่าไหร่ยังไงนู่นนี่นั่นคือถามกันสารทุกข์สุขดิบทางที่ไม่เคยเห็นหน้าแล้วไม่เคยเจอกันเลย แม่น้ำไม่เคยเห็นหน้าแล้วจริงๆ yes คือไม่เคยเจอในคณะ อ๋อหมายถึงว่าเคยเห็นรูปเห็นอะไรเงี้ย นี่เพราะว่าช่วงนั้นก็ประกวดที่มอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขา อันนี้คือที่ไหนในมอ ในมอค่ะใช่ โอ้ my อ god อก คิด มา ดูดิ คือแบบทีก็ให้ขอ IG ไว้อะไรอย่างงี้แล้วนี่ก็เลยแบบ คนนี้เคยมีอะไรกันตอนที่กำลังจะสวดมนต์ สาธุเลยค่ะ ไม่ทัน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรตอนบวช you have พิรุธอีกแล้ว ใช่ เอาจริงนะดิฉันก็เกือบเล่าก่อน เพราะว่าตอนอย่างเงี้ยแล้วแฟนลูกตู่ฉันบอกเรากำลังจะอย่างเงี้ยแล้วมันแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่ no I'm playing ช่วยนางนิดนึงคือนางไม่เห็นตรงข้างหน้าเลยเห็นแต่ข้างหลังนางก็เลยข้างหลังเลยว่า ไม่เห็นว่า ไม่ได้ไหว้พระไหว้ก่อนนอนไหว้หมอนอะไรเงี้ยเขาก็เห็นแล้วเขาก็แบบใครคนนั้น3 2 1 ดิชาเรื่องดิชาได้ไหมอ่ะยายหมิวเรื่องยายหมิวอ่ะเฉลยสิใช่ไหมคะ บ้านแฟนแล้วแบบพ่อแม่เขาจะมีกิจกรรมสวดมนต์ทุก2 ทุ่มหน้าห้องก็คือเป็นห้องนอนห้องพระเขาอยู่ด้านหน้า แล้วก็เป็นห้องพ่อแม่อยู่ข้างกันตอนประมาณทุ่มนิดๆไอเราก็สะกิดแฟนอะไรเงี้ยชิบกันอยู่ห้องน้ำข้างๆ ห้องน้ำ มันก็ได้ยินเสียงเพราะบ้านมันโป่งอะแล้วเหมือนพ่อเขาอะถึงเวลาจะมาสวดมนต์แล้วเขาก็มาเคาะประตูเรียกตึงเขาน่าจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ไหมแบบไม่รู้นะแล้วเขาก็หายไปกับสายลมแต่คิดว่าเขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าไอ้พวกเนี้ยทำอะไรกันก็ตกใจแบบพ่อเธอมาตามแล้วแฟนก็ไม่เป็นไรต่อ แล้ว เราก็ไม่ออกจากห้องอีกเลย ห้องนอนห้องนั้นกับห้องน้ำเราก็ไม่ออกจากโซนนั้นอีกเลยทั้งคืน คนนี้เป็นคนที่ชอบมีเซ็กส์ทางกีกี้แต่โชคไม่ดีแฟนชอบมีเซ็กส์ทางทวารหนักหาโห เอาอย่างนี้นะยี่บีบตัวแม่เดี๋ยวนี้หล่อนเอาดออะไรนี่ว่าพี่ใบหม่อน แต่ก็ไม่เป็นนี่อ่ะ เพราะว่าอาจจะทำ ผู้ชายอาจจะแบบไม่ชอบ ผู้ชายอาจจะชอบอย่างหนึ่งมากกว่า อ่ะเฉลยอ่ะ รู้ไหมเราอะอยากผ่ากีเพื่ออยากที่จะแบบว่าข้างหน้าเนาะเราแบบว่าไม่อยากจะข้างหลังเพราะว่าต้องบอกว่าเวลาเรามีเพศสัมพันธ์อะทางทวารหนักอะเราจะต้องทำความสะอาดล้างตู้เย็นก่อนแล้วมันลำบากก็เลยเลือกที่จะผ่าตัดแปลงเพศแล้วพอเราผ่าตัดแปลงเพศมาเราคบกับคนนึงชีอะไปเผลอไปใช้ข้างหลังแล้วชีก็เลยรู้สึกว่าหุยข้างหลังมันเสี่ยวกว่าข้างหน้าจริงเหรอชีก็เลยหลังจากนั้นชีก็เลยเริ่มแบบว่าติดใจการที่แบบว่ามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักมากกว่าแบบทางกีวิทยาศาสตร์ของเรา อันนี้มีเรื่องเล่าคืนนึงเมา มันเริ่มจากเรื่องของเมาเรื่อง 99% ของเซ็กซ์ชีวิตของเขานะคะคือมาจากการเมานะคะ ก็เลยคิดในใจคือแบบ
เป็นคำถามแล้วมันจะเจ็บไหมมันจะอะไรไหมก็เลยถามแฟนว่ายูอยากลองไหมอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยลองอ่ะแต่เราไม่ได้ล้างตู้เย็น เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะออกมาหรือเปล่าจะเป็นรูปแบบยังไงอะไรเงี้ยทีเนี้ยเวลาเราเอาอะไรเสียบเข้าไปที่มันกำลังฟิตอะคือมันเจ็บแบบโอ้โหเจ็บมากอะก็เลยแบบพอไม่เอาแล้วอะไรประมาณเนี้ย มันเจ็บมากไหม ทวารหนักอะไม่รู้สึกเท่ากับกีวิทยาศาสตร์ทวารหนักเราอาจจะผ่านศึกมาเยอะแล้ว ตั้งแต่เป็นเด็ก ไม่ใช่เนนสิ คนนี้ไปทริปกับเพื่อน แล้วก็มี feeling มีอารมณ์ ก็เลยบอกให้เพื่อนไปเที่ยวเพื่อนก็ออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ แล้วพี่แกก็เริ่มทำกิจกรรม แต่เปิดเพลงของมาชาฟังไปด้วย พอเขาเปิดประตูมาปุ๊บเพื่อนแซวว่าพี่มาชาร้องเพลงเพราะมาก คือถ้านับเรื่องร้องเพลงอะมีค่ะ แต่ ร้ ร้ อ อง ง ค่ะ เพลงจริง อยู่ในรายการชอบร้องมากตอน ใช่ ร้ แล้ว อง เธอดูร้องดัง นี่ว่าเธอ เพราะว่าเธอชอบไปเอาท์ติ้งกับเพื่อน แล้วจะไปต่อหน้าเพื่อนเหรอ ให้เพื่อนอยู่ข้างนอกไง แล้วเธอก็ชอบแบบ แล้วเขาเนียนด้วยอ่ะ3 2 1ชี้ บีม พี่ใบหมอน คำตอบคือ พี่ใบบ่อน ไปเที่ยวกับเพื่อนแก๊งใหญ่ ซึ่งแก๊งเนี้ยจะเป็นแก๊งที่เวลาไปไหนเราจะไปกันเยอะมาก เวลาไปเที่ยวกันเนี่ยจะเช่าเป็นห้องไม่ได้ ก็ต้องเป็นเช่าเป็นบ้าน ซึ่งเป็นบ้านเนี่ยมันก็จะแยกเป็นห้องใครห้องมันสถานที่ที่ไปเนี่ยก็คือเกาหลี คืออากาศมันดีมาก ทุกคนก็ออกไปเที่ยวแฟนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวก็เลยอยู่ห้อง แล้วเราก็นั่งคุยกันว่าเนี่ยสักทีไหมอากาศดีๆแบบนี้จะได้รู้ว่าบรรยากาศเย็นๆแบบนี้มันจะรู้สึกยังไงเร่าร้อนแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแฟนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบให้เราเนี่ยร้องหมายถึงว่าเวลามีอะไรด้วยเนี่ยอย่าออกเสียงคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าเวลาเราออกเสียงอาจจะเป็นเสียงกระเทยเสียงผู้ชายออกมาแบบเข้าใจไหมมันอาจจะแบบว่าขัดฟิลแต่วันนั้นเนี่ยชีบอกว่าไหนๆเพื่อนไม่อยู่แล้วเธอร้องให้เต็มที่เลยอยากร้องเสียงแค่ไหนเธอเอาให้เต็มที่เลยแต่มันก็ต้องมีการแบบบิวเพลงขึ้นมานิดนึงแล้วชีเป็นคนที่ชอบเพลงมาช้ามากชีก็เลยเปิดเพลงมาช้าฟังลั่นแบบเต็มที่แบบ บทเพลงนั้นชื่อว่า มีหลายเพลงมากที่มาช้ามาเนี่ย เป็นเพลงเลย หลายเพลง ข้าวจัดคอนเสิร์ตไม่ใช่มินิคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตใหญ่ คอน มาก เสิร์ตใหญ่เสร็จสับเปิดประตูออกมาปึ้งอ้าวใช่ไมเฟนไม่ได้ไปไหนหรอไม่ได้ไปไหนเลยนั่งฟังพี่มาชาร้องเพลงทั้งวันเลยขอบคุณพี่มาชานะคะที่ทำให้บรรยากาศในครั้งนี้เนี่ยมันเร่าร้อนขึ้นมา ไม่แต่ก็จริงนะ คือบางคนแบบ ต้องมี ศิลปิน อะไร ดนตรี บิว ของเขามันใช้ฟิวได้ บางคนรอฟังเพลงตอนอกหัก ฟังเพลงตอนแบบเอากัน ฟังเพลงตอนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าสร้างความสุขให้ประชาชน คืออันเนี้ยก็ต้องขอพูดกับตีชาเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเรื่องนี้เกี่ยวกับตีชาชีซื้อลิปสติกมาให้นี่เราก็ดูบินหุยทำไมเธอซื้อมา2 อันแต่ทำไมเราได้อันเดียวชีก็บอกว่าซื้อให้ตีชาสาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยหน่วย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence นี่มีความฝันตอนเป็นเด็ก อุ๊ย จะเล่าให้ ฝั ฟั น ง เลย เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะตึกใบหยกอะเป็นตึกที่สูงและอันดับ1เนาะเขาเคยเป็นอันดับ1เราก็เป็นเด็กจังหวัดที่นั่งรถเก๋งกับพ่อแล้วเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งอะฉันจะต้องเป็นเด็กกรุงเทพที่เข้ามาอยู่ในเมืองศรีวิไลแล้วฉันจะต้องไปตึกใบหยกแต่ปัจจุบันมีแฟนนะคะ ทุกคนขามีแฟน เป็นเจ้าของตึกใบหยก no
นี่ก็ไปคอนโดแฟน ก็เลยเปิดผ้าม่านปึ้งเห็นตึกใบหยกอยู่ข้างหน้าเลยโอ้ยสวยจังเลยอ่ะแล้วนี่ก็เล่าความฝันสักแป๊บหนึ่งนางมีเซ็กมาจากไหนก็ไม่รู้จ้ะจับฉันเลยจ้ะก็คือเปิดผ้าม่านล่ะแล้วฉันก็เลย กระจกเหรอ เดี๋ยวนะความฝันเลยคือฉันจะมาอยู่กรุงเทพฉันต้องเห็นภาพฉันต้องขึ้นไปนี้ แต่ฉันไม่คิดว่าฉันต้องมีฟิลเสียวด้วยอ่ะเข้าใจว่า อยากดูตึกใบหยกมากนะก็ดูให้เต็มตาไปทำ เนี่ยสิวิไลไม่สนใจมันกูได้มหานครมาถึงได้มากกว่าที่ฝันไว้